วันที่ 25 ธันวาคม ปี 2021 มนุษยชาติส่งกล้องมูลค่า 300,000 ล้านบาทขึ้นไปลอยอยู่ห่างจากโลก 1,500,000 กิโลเมตร มันชื่อว่าเจมส์เว็บส์กล้องโทรทัศน์อวกาศที่ทรงพลังที่สุดที่มนุษย์เคยสร้างมา เป้าหมายของมันคือมองย้อนเวลากลับไปเห็นจักรวาลในยุคแรกเริ่มตอนที่กาแล็กซีแรกๆเพิ่งถือกำเนิดแต่สิ่งที่มันเห็นไม่มีอยู่ในตำราเรียนเล่มไหนเลยเพราะที่นั่นในยุคที่จักรวาลเพิ่งเกิดมาได้ไม่กี่ร้อยล้านปีกล้องเจมส์เว็บพบกาแล็กซีขนาดยักษ์สว่างจ้าโตเต็มวัยกาแล็กซีที่ตามทฤษฎีที่เราเชื่อกันมา100 ปีไม่ควรจะมีอยู่ที่นั่นนักวิทยาศาสตร์บางคนเริ่มกระซิบกันว่าบางทีสิ่งที่เราเข้าใจเรื่องจุดกำเนิดจักรวาลอาจผิดมาตลอดและคำถามที่ทุกคนกำลังถามตอนนี้คือถ้าทฤษฎีบิ๊กแบงผิดแล้วความจริงคืออะไรสวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่ Unknown Files ก่อนเราจะเข้าใจว่ากล้องเจมส์เว็บเห็นอะไรเข้าเราต้องเข้าใจก่อนว่าเราคาดว่าจะเห็นอะไรทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์ทั่วโลกยอมรับมา100 ปีชื่อว่าทฤษฎีบิ๊กแบงมันบอกว่าจักรวาลของเราเกิดขึ้นเมื่อ 13,800 ล้านปีก่อนจากจุดเล็กๆที่ร้อนและหนาแน่นมากๆแล้วมันก็ระเบิดออกขยายตัวจนกลายเป็นจักรวาลที่เราเห็นทุกวันนี้ตามทฤษฎีนี้กาแล็กซีไม่ได้เกิดขึ้นทันทีมันต้องใช้เวลาหลายพันล้านปีในการก่อตัวอย่างช้าๆเริ่มจากกลุ่มแก๊สเล็กๆจับรวมตัวกันกลายเป็นกาแล็กซีน้อยๆบอบบางแล้วค่อยๆชนกันรวมกันเติบโตขึ้นทีละนิดดังนั้นเมื่อเรามองย้อนเวลาไปยังจักรวาลในยุคแรกเราควรจะเห็นทารกกาแล็กซีเล็กๆจางบอบบางยังไม่โตเต็มที่นั่นคือสิ่งที่ทุกคนคาดหวังก่อนเจมส์เว็บจะลืมตาปี 2022 กล้องเจมส์เว็บเปิดตาภาพแรกที่มันส่งกลับมาทำให้นักวิทยาศาสตร์นั่งเงียบเพราะที่นั่นในจักรวาลยุคทารกแทนที่จะเป็นกาแล็กซีน้อยๆบอบบางกลับมีกาแล็กซีขนาดยักษ์สว่างเจิดจ้าโตเต็มวัยทีมจากมหาวิทยาลัยเท็กซัสที่ออสตินตีพิมพ์ผลในวารสาร Nature Astronomy พวกเขาพบกาแล็กซี6 แห่งอายุเพียง 500 ถึง 700 ล้านปีหลังบิ๊กแบงแต่ละแห่งมีมวลมากกว่าดวงอาทิตย์ของเรา 10,000 ล้านเท่าลองคิดง่ายๆนะครับนี่เหมือนคุณเปิดสมุดภาพครอบครัวแล้วเห็นรูปทารกแรกเกิดที่มีหนวดเครารุ่มร่ามสูง 2 เมตรมันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นไมค์ บอยแลนด์ คอลชินนักดาราศาสตร์ผู้ตีพิมพ์งานวิจัยบอกตรงๆว่าถ้ามวลของกาแล็กซีเหล่านี้ถูกต้องเราอยู่ในดินแดนที่ไม่เคยมีใครสำรวจมาก่อนตามคำนวณของเขากาแล็กซีเหล่านี้ต้องเปลี่ยนแก๊สเกือบ 100% เป็นดวงดาวเพื่อจะมีมวลขนาดนี้แต่กาแล็กซีปกติเปลี่ยนแก๊สเป็นดวงดาวได้แค่ 10% เท่านั้นแล้วยังไม่หมดปี 2024 เจมส์เว็บพบกาแล็กซีชื่อ JADES-GS-Z14-0 มันคือกาแล็กซีที่อยู่ห่างที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยเห็นมันมีอยู่เพียง290 ล้านปีหลังบิ๊กแบงตอนที่จักรวาลมีอายุแค่ 2% ของวันนี้มันมีขนาด 1,600 ปีแสงสว่างจ้าเกินคาดและที่สำคัญที่สุดนักวิทยาศาสตร์พบออกซิเจนอยู่ในนั้นมากกว่าที่คาดไว้10 เท่าออกซิเจนเป็นธาตุหนักที่ถูกสร้างขึ้นในใจกลางของดวงดาวแล้วถูกปล่อยออกมาตอนที่ดาวระเบิดเป็นซูเปอร์โนวาแปลว่าในจักรวาลที่เพิ่งเกิดได้ไม่นานดวงดาวรุ่นแรกต้องเกิดตายและระเบิดไปแล้วเพื่อสร้างออกซิเจนเหล่านี้มันเร็วเกินไปเร็วกว่าที่ทฤษฎีบิ๊กแบงคาดการไว้มากๆแล้วในเดือนพฤษภาคมปี 2025 ทีมของโรฮัน ไนดูจาก MIT ทำลายสถิติอีกครั้งพวกเขายืนยันการค้นพบกาแล็กซีชื่อ MOM-Z14 อายุเพียง 280 ล้านปีหลังบิ๊กแบงอยู่ใกล้บิ๊กแบงที่สุดเท่าที่มนุษย์เคยเห็นและมันก็สว่างโตเต็มวัยและไม่ควรจะมีอยู่แต่ปริศนาที่แปลกที่สุดที่กล้องเจมส์เว็บค้นพบไม่ใช่กาแล็กซียักษ์มันคือจุดแดงเล็กๆนักดาราศาสตร์เรียกพวกมันว่า Little Red Dots จุดแดงเล็กๆที่กระจัดกระจายอยู่ทั่วจักรวาลยุคแรกตอนแรกทุกคนคิดว่ามันคือกาแล็กซีธรรมดาที่อยู่ไกลมากแต่เมื่อศึกษาลึกลงไป
เรื่องเริ่มแปลกจุดเหล่านี้เล็กมากเล็กกว่ากาแล็กซี่ทางช้างเผือกของเรา50เท่าแต่มันสว่างจ้าผิดปกติสว่างเหมือนถูกอัดดวงดาวพันล้านดวงเข้าไปในพื้นที่นิดเดียวถ้ามันเป็นกาแล็กซี่ดวงดาวความหนาแน่นของมันจะสูงที่สุดที่เคยมีมาในประวัติศาสตร์การสังเกตจักรวาลจนถึงต้นปี 2026 ทฤษฎีที่นักวิทยาศาสตร์เริ่มยอมรับคือจุดแดงเหล่านี้อาจไม่ใช่กาแล็กซี่มันคือหลุมดำมวลยิ่งยวดในยุคแรกเริ่มของจักรวาลแต่ปัญหาคือหลุมดำพวกนี้ใหญ่เกินไปเร็วเกินไปตามทฤษฎีหลุมดำมวลยิ่งยวดต้องใช้เวลาหลายพันล้านปีในการเติบโตจนมีมวลขนาดนี้แต่มันอยู่ที่นั่นในยุคที่จักรวาลเพิ่งจะเริ่มต้นนักวิทยาศาสตร์บางคนเริ่มเสนอว่าบางทีหลุมดำเหล่านี้ไม่ได้เกิดจากดาวยุบตัวเหมือนที่เราเชื่อบางทีมันเกิดขึ้นทันทีหลังบิ๊กแบงอย่างที่เรียกว่าหลุมดำดึกดำบรรพ์ซึ่งถ้าเรื่องนี้จริงทฤษฎีฟิสิกส์หลายส่วนของเราต้องเขียนใหม่ทั้งหมดปริศนาของเจมส์เว็บไม่ได้มาคนเดียวมันมาเสริมรอยร้าวที่นักจักรวาลวิทยารู้กันมาก่อนหน้านี้แล้วรอยร้าวแรกเรียกว่า Hubble Tension หรือความตึงของ Hubble คือนักดาราศาสตร์ที่ค้นพบว่าจักรวาลกำลังขยายตัวแล้วเขาก็คำนวณค่าคงที่ Hubble ตัวเลขที่บอกว่าจักรวาลขยายตัวเร็วแค่ไหนปัญหาคือเมื่อเราวัดค่านี้จาก2วิธีต่างกันเราได้คำตอบที่ต่างกันวิธีที่1วัดจากแสงเก่าที่สุดในจักรวาลได้ค่า 67.4 วิธีที่2วัดจากดาวฤกษ์ที่ใกล้กว่าได้ค่า 73 ตัวเลขนี้ควรจะเท่ากันแต่มันไม่เท่าเจมส์เว็บมาถ่ายซ้ำความต่างก็ยังอยู่นั่นแปลว่าบางอย่างในแบบจำลองมาตรฐานของเราผิดรอยร้าวที่2เราไม่รู้ว่าจักรวาลส่วนใหญ่ทำมาจากอะไรทฤษฎีปัจจุบันบอกว่าสสารที่เราเห็นเช่นดวงดาวกาแล็กซี่ตัวเราเป็นแค่ 5% ของจักรวาลอีก 95% ที่เหลือคือสสารมืดและพลังงานมืดที่เราไม่เคยเห็นไม่เคยจับต้องได้ไม่รู้ว่าคืออะไรเรารู้แค่ว่ามันต้องมีอยู่เพราะถ้าไม่มีสมการของเราไม่ลงตัวมันเหมือนคุณดูบทละครชีวิตแล้วมีตัวละครหลัก2ตัวที่คุณมองไม่เห็นแต่คุณรู้ว่ามันต้องอยู่ตรงนั้นเพราะเรื่องราวมันไม่สมเหตุสมผลถ้าไม่มีนี่คือสถานะของจักรวาลวิทยาในศตวรรษที่21เราอธิบาย 95% ของจักรวาลด้วยอะไรก็ไม่รู้แล้วตอนนี้เจมส์เว็บก็มาเสริมรอยร้าวที่3กาแล็กซี่ที่เร็วเกินไปนักวิทยาศาสตร์เริ่มถามคำถามที่เคยเป็นต้องห้ามบางทีทฤษฎีบิ๊กแบงอาจไม่ได้สมบูรณ์แบบอย่างที่เราคิดทีนี้คำถามใหญ่ถ้าทฤษฎีบิ๊กแบงมีปัญหาแล้วมีทฤษฎีอื่นไหมมีครับและบางทฤษฎีเก่ามากๆแต่ถูกเขย่ากลับขึ้นมาหลังเจมส์เว็บส่งภาพกลับทฤษฎีหนึ่งชื่อว่า Tired Light หรือแสงที่เหนื่อยล้ามันเสนอครั้งแรกในปี 1929 โดยนักดาราศาสตร์ชื่อฟริตซ์ วิกกี้ทฤษฎีนี้บอกว่าแสงจากกาแล็กซี่ไกลๆที่เราเห็นว่าเป็นสีแดงไม่ใช่เพราะจักรวาลขยายตัวแต่เพราะแสงเดินทางมานานเกินไปจนสูญเสียพลังงานเหมือนคนวิ่งมาราธอนที่หมดแรงถ้าทฤษฎีนี้จริงจักรวาลอาจไม่ได้ขยายตัวและอาจไม่มีบิ๊กแบงในปี 2023 ราเจนดรา กุปตานักฟิสิกส์จากมหาวิทยาลัยออตตาวาเสนอแบบจำลองใหม่ผสมทฤษฎี Tired Light กับแนวคิดของพอล ดีแรกจากปี 1937 ผลลัพธ์ที่ได้ตกใจมากจักรวาลอาจมีอายุไม่ใช่ 13,800 ล้านปีแต่เป็น 26,700 ล้านปีอายุเก่าขึ้นเกือบ2 เท่าถ้าจักรวาลมีอายุ 26,700 ล้านปีจริงกาแล็กซี่ที่ใหญ่เกินไปที่เจมส์เว็บเห็นก็จะมีเวลามากพอที่จะเติบโตทุกอย่างจะลงตัวแต่ทฤษฎีนี้ยังไม่ได้รับการยอมรับในวงการส่วนใหญ่ของนักวิทยาศาสตร์ยังเชื่อว่าบิ๊กแบงคือคำอธิบายที่ดีที่สุดที่เรามีพวกเขาบอกว่าเราแค่ยังเข้าใจการก่อตัวของกาแล็กซี่ไม่ดีพอ
ไม่ใช่ว่าทฤษฎีบิ๊กแบงผิดแต่บางคนเริ่มไม่แน่ใจอีกต่อไปตอนนี้ปลายปี 2025 ต่อต้นปี 2026 กล้องเจมส์เว็บยังคงทำงานทุกๆเดือนมันส่งข้อมูลใหม่ๆกลับมาที่ทำให้นักวิทยาศาสตร์ต้องคิดใหม่บางครั้งต้องเขียนตำราใหม่มันคือช่วงเวลาที่น่าตื่นเต้นที่สุดในประวัติศาสตร์ของจักรวาลวิทยาเราอาจอยู่ก่อนการปฏิวัติทางความคิดครั้งใหญ่คล้ายตอนที่โคเปอร์นิคัสบอกว่าโลกไม่ใช่ศูนย์กลางของจักรวาลหรือตอนที่ไอน์สไตน์บอกว่าเวลาและอวกาศบิดเบี้ยวได้หรือบางทีทฤษฎีบิ๊กแบงอาจจะถูกต้องและเราแค่ต้องปรับนิดหน่อยก็เข้าใจทุกอย่างได้ยังไม่มีใครรู้ครับแต่สิ่งที่เรารู้แน่ๆคือในจักรวาลที่กว้างใหญ่นี้ยังมีปริศนาอีกมากมายที่รอให้เราค้นพบและบางทีความจริงเรื่องจุดกำเนิดจักรวาลอาจไม่ใช่สิ่งที่เราถูกสอนกันมาตลอดชีวิตถ้าคุณชอบคลิปแบบนี้ฝากกดไลค์กดติดตามและเปิดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยครับจะได้ไม่พลาดแฟ้มลับที่เราจะเปิดในตอนต่อไปขอบคุณที่ดูจนจบครับแล้วเจอกันใหม่ที่ Unknown Files